ไข่ปลาตาเผิงอดทนไว้ตาเผิงได้ที่สุดในทีมนี้ฮะหมอใกล้มาแล้วอดทนไว้นะนี่ นี่มันไปยืนมัน เพื่อนให้ตาเผิง ไปก็ไปก่อนมันอย่าง คนขับเร็วหน่อยสิครับ จุดที่ฉันอยู่ตรงนี้คือไซต์ก่อสร้างของซิงโกสแควร์ที่เกิดเหตุไฟไหม้ด้านหลังมีการกั้นเขตไว้แล้วจนขณะนี้มีผู้บาดเจ็บ8 คนสาหัส5 คนรวมถึงนักดับเพลิงนายหนึ่งด้วยผู้บาดเจ็บถูกนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงแล้วถ้าเปลวเพลิงไฟของกระหน่ำหวังว่านักดับเพลิงของเราจะดูแลตัวเองให้ปลอดภัยด้วยนะคะ